ข่าวด่วนระทึกขวัญครับคุณผู้ชมเรือไฟลุกไหม้กลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงเวลา6 โมงกว่าครับวันอาทิตย์ที่14 กันยาขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งระดมเข้าดับเพลิงครับอยู่แถวเอเชียทีคเลยเราไปชมภาพบรรยากาศกันครับขอบคุณภาพจากไลฟ์คุณเต่าปากาด้วยนะครับขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีผู้บาดเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิตไหมเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่และขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ